ก็มากันที่อุทยานป่วย100 ปีนะครับแล้วก็อยู่กับน้องคุ้งแล้วก็น้องเป้นะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนจากทางอาสมศิลป์ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ออกแบบก่อนอื่นอยากจะให้พูดถึงเรื่องของแบ็คกราวด์ที่นี่ก่อนว่าอาคารแห่งนี้มันเริ่มต้นมีที่มาที่ไปยังไงครับถึงมีการสร้างขึ้นมาในพื้นที่ของที่ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยครับโครงการอุทยานการเรียนรู้ป่วย100 ปีเนี่ยครับเป็นช่วงที่ครบรอบ100 ปีชาตการของอาจารย์ป่วยยุงภากรแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ป่วยที่เป็นคนที่ทำงานด้านสังคมหลายคนครับคุยกันว่าเนี่ยในโอกาสครบ100 ปีของอาจารย์ป่วยเนี่ยน่าจะมีอะไรที่เป็นอนุสรณ์เพื่อการรำลึกถึงอาจารย์ป่วยดีมันน่าจะมีโครงการที่ไม่ใช่การสร้างอนุสาวรีย์เพื่อรำลึกถึงอาจารย์ป่วยเท่านั้นแต่ว่าน่าจะเอาอุดมการณ์หรืออุดมคติสิ่งที่อาจารย์ป่วยเป็นเนี่ยมันสื่อสารให้เป็นที่รับรู้ทำให้เกิดการสืบทอดเจตนารมณ์ของอาจารย์ป่วยเนี่ยต่อไปในอนาคตประจวบกับช่วงนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งจริงๆเป็นวิทยาเขตที่อาจารย์ป่วยเป็นคนริเริ่มให้เกิดการตั้งขยายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกมาที่รังสิตนะครับก็ตอนนั้นมีการทำผังแม่บทโดยศูนย์นวัตกรรมการออกแบบและวิจัยของธรรมศาสตร์พอดีตอนนั้นเนี่ยก็สองแนวคิดนี้ก็เลยมาซ้อนกันคือทางผังแม่บทของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเองเนี่ยเขาก็มองว่าพื้นที่มหาวิทยาลัยที่กว้างใหญ่เนี่ยมันขาดพื้นที่แกนกลางที่เป็นพื้นที่รวมตัวของประชาคมคราวนี้เนี่ยก็เลยเป็นเหตุให้ว่าถ้าอย่างนี้น่าใช้โอกาสจังหวะนั้นน่ะทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตอบทั้งเป็นการรำลึกถึงอาจารย์ป่วยด้วยแล้วก็เป็นการพัฒนาพื้นที่สีเขียวตามความต้องการของผังไม้บทมหาวิทยาลัยด้วยครับทีนี้พอเริ่มต้นว่าจะมีการก่อสร้างอาคารนี้ขึ้นมาครับในเรื่องของโปรแกรมหรือว่าฟังก์ชันที่จะมีภายในอาคารเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับจริงๆมันมีอยู่2กระบวนการหลักๆครับในการให้ได้มาซึ่งโปรแกรมครับคือจริงๆจากตัวผังไม้บทเดิมของมหาลัยที่วางไว้ว่าต้องการเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยคือตรงนี้ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยมันอยู่ในแกนกลางของมหาลัยครับที่เชื่อมระหว่างถนนพหลโยธินมาถึงอาคารหอประชุมอาจารย์ปรีดีคราวนี้เนี่ยเนื่องจากระยะมันลึกมากเพราะจริงๆเขาก็มองว่ามันต้องมีการเปิดแกนกลางเนี่ยเพื่อเชื่อมจากประชาชนภายนอกเนี่ยเข้ามาจนถึงอาคารหอประชุมอาจารย์ปรีดีเพราะจริงๆเนี่ยตำแหน่งอุทยานการรู้ป่วยเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การดึงการเข้าถึงจากถนนพหลโยธินเข้ามาที่แกนหลักนี้ได้อันนี้เป็นเป้าหมายหนึ่งของผังแม่บทนะครับอีกอันนึงคือว่าจริงมหาลัยเนี่ยถ้าเกิดมองจากแกนกลางมันจะแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาซึ่งทั้ง2ฝั่งเนี่ยก็มีคณะต่างๆเนี่ยที่น่าจะถูกดึงมาเชื่อมโยงกันผ่านแกนกลางของตรงนี้เพราะจริงๆเนี่ยโดยโปรแกรมแนวคิดแรกเนี่ยมันคิดถึงการเป็นพื้นที่สาธารณะที่เปิดให้ทั้งประชาคมภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาพบเจอกันเกิดการเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับประชาชนภายนอกด้วยจริงๆมันมีอีกแนวคิดสำคัญของผังแม่บทก็คือว่านอกจากการเปิดพื้นที่สีเขียวให้มหาลัยแล้วครับคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยตั้งอยู่ทางโซนเหนือของกรุงเทพซึ่งเป็นศูนย์กลางเมืองที่ขยายเมืองขยายตัวมาและมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นในอนาคตแล้วในโซนนี้มันขาดพื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะระดับเมืองจริงๆแล้วเนี่ยก็การที่ธรรมศาสตร์เองเนี่ยมีพื้นที่ที่มีศักยภาพขนาด100 ไร่เนี่ยก็จะมีศักยภาพที่จะเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะให้เซิร์ฟประชาชนได้จริงๆเลยธรรมศาสตร์ก็เลยคิดว่าเนี่ยตัวโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาพื้นที่สาธารณะด้านหน้าในอนาคตต่อไปครับโอ้จริงๆก็เห็นเลยนะว่าแนวคิดมันถูกคิดมาในภาพกว้างมากๆแล้วก็ต้องการจะเปลี่ยนแปลงเมืองจริงๆไม่ได้ว่าเป็นการคิดอาคารใดอาคารหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เหมือนจบแค่ในสเกลของมหาลัยเนาะใช่ครับคราวนี้โดยที่มาของโปรแกรมเนี่ยตอนนั้นก็มีกระบวนการมีส่วนร่วมครับคือทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองเนี่ยก็ได้จัดประชาคมร่วมกันโดยที่มีตัวแทนจากนักศึกษาคณะต่างๆเนี่ยมารวมกันรวมถึงตัวแทนชุมชนจากภายนอกที่ทางธรรมศาสตร์ทำงานร่วมอย่างใกล้ชิดเนี่ยหรือว่าคนเคยธรรมศาสตร์เข้ามาพูดคุยกันว่าอยากให้พื้นที่นี้เป็นยังไงอยากให้มีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่นี้บ้างจากแนวคิดที่เขาหารือกันนะครับตอนนี้จัดเวิร์กช็อปเนี่ยเขาพูดถึงคำว่าจิตวิญญาณธรรมศาสตร์กันเยอะมากครับเขาบอกว่าเวลาพูดถึงธรรมศาสตร์เนี่ยเขาพูดถึงคำที่บอกว่าฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนจริงๆแล้วเนี่ยเขาพูดถึงว่าพื้นที่ตัวเนี้ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่ทำให้ธรรมศาสตร์เนี่ยกลับมาเชื่อมโยงกับประชาชนอย่างเข้มแข็งอีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่มาของโปรแกรมสำคัญก็คือว่าแนวคิดที่ได้จากบทความสำคัญของอาจารย์ป่วยครับคือบทความชื่อปฏิทินแห่งความหวังจากคันมารดาสู่เชิงตะกอนก็เป็นบทความสำคัญของอาจารย์ป่วยชิ้นสำคัญที่พูดถึงแนวคิดเรื่องรัฐสวัสดิการนะครับอุทยานการรู้ป่วย100 ปีเนี่ยเป็นแนวคิดที่ต้องการจะสื่อถึงเจตนารมณ์ที่อาจารย์ป่วยเคยพูดถึงไว้ให้ปรากฏเป็นรูปธรรมจริงในสังคมไทยก็จะเป็นที่มาของฟังก์ชันอย่างคอนเสิร์ตฮอลล์แกลเลอรี่พิพิธภัณฑ์ต่างๆที่จะเชื่อมโยงเรื่องศิลปะดนตรีกับความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเข้ามาอยู่เป็นเนื้อเดียวกันของภายในโครงการครับจริงๆต้องถือว่าแบ็คกราวด์ก็มีที่มาที่ไปแบบว่าแน่นมากเลยนะแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกแสดงว่าคือคนในพื้นที่แถวนี้ที่เป็นคนแบบทางปทุมทางนี้ก็คือมีส่วนในการเข้ามาพูดคุยได้หมดเลยใช่ไหมทีนี้พอมาเริ่มต้นลงดีเทลเรื่องของแนวความคิดบ้างนะครับโอเคเรารู้โปรแกรมแล้วรู้ฟังก์ชันแล้วแนวคิดในเรื่องของรูปแบบอาคารฟอร์มอาคารเนี่ยถูกคิดมาจากอะไรบ้างครับครับเราเริ่มจากการถอดรหัสออกมาจาก
ตัวทัศนคติจากอุดมคติจากบุคลิกภาพของอาจารย์ป่วยครับผมก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อของท่านเลยครับผมก็คืออาจารย์ป่วยเนี่ยคำว่าป่วยเนี่ยแปลว่าเนินดินครับผมแปลว่าพูนดินเนินดินหมายถึงในภาษาจีนในภาษาจีนครับผมก็คือเป็นพูนดินเนินดินที่ใช้สำหรับปลูกต้นไม้เป็นรากฐานรองรับความงอกงามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สะท้อนถึงเรื่องของบุคลิกภาพหรืออุดมคติของท่านที่ต้องการจะเสียสละตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเป็นรากฐานให้กับนักศึกษาให้กับสังคมเติบโตงอกงามต่อไปนะครับเราก็เอาไอ้ตัวฟิโลโซฟีหรือปรัชญาตัวนี้เนี่ยมาใช้ในการออกแบบครับผมก็จะเห็นว่าตัวอาคารเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรามองมาเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าอาคารนี้มันมีความเป็นเนินดินเหมือนรู้สึกเหมือนเป็นพูนดินขึ้นมาเป็นโค้งๆครับผมแล้วก็หลังคาเนี่ยก็ใส่ขึ้นไปเป็นกรีนรูฟที่จะสามารถใช้ปลูกต้นไม้อะไรขึ้นมาเป็นพื้นที่สีเขียวให้กับมหาลัยครับผมถ้ามองลงมาจากมุมถ่ายภาพทางอากาศเนี่ยก็จะเห็นว่าอาคารเนี่ยมันเหมือนเป็นสวนสีเขียวยาวไปถึงหน้าถนนพหลโยธินเลยครับผมเราก็จะเห็นว่าอาคารหลังนี้มันจะวางตัวเป็นรูปเชฟตัว H สี่ขาของตัว H เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนเป็นทางเข้าครับผมก็คือมันเปรียบเสมือนว่าอาคารหลังนี้มันมีความเป็นศูนย์กลางทางสามารถเข้าได้ทุกทางครับผมเป็นการแสดงออกถึงความเสมอภาคความเป็นพาราดอนภาพตามที่อาจารย์ป่วยตั้งใจไว้ครับผมก็คืออาคารหลังนี้มันก็มีเหมือนแบบเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทุกทิศทุกทางเนี่ยทุกคณะฝั่งคณะแพทย์ที่อยู่ทางตอนเหนือฝั่งคณะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่ทางตอนใต้เนี่ยก็เดินมาเชื่อมกันตรงกลางหรือว่าประชาชนที่เข้ามาจากทางสวนทางถนนเนี่ยก็เข้าผ่านมาทางสวนแล้วก็มาเจอกันตรงกลางได้ครับแล้วก็ถ้าดูจากผังแม่บทของมหาลัยเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของมหาลัยเลยแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของรูปฟอร์มแล้วนะครับรายละเอียดของอาคารต่างๆเนี่ยก็จะทำให้มันสะท้อนถึงความเป็นพูนดินความสะท้อนถึงความถ่อมตนของอาจารย์ป่วยครับก็คือจะเห็นว่าวัสดุหลักที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นอิฐครับผมวัสดุอิฐเนี่ยมันก็จะเป็นวัสดุที่เราเนี่ยใช้งานกันมาเนิ่นนานมากแล้วนะครับแล้วก็อิฐเนี่ยทำจากดินแล้วก็ไม่ว่าเราจะเป็นคนรวยหรือคนจนหรือว่าเป็นคนลากหญ้าหรือว่าคนชั้นสูงเนี่ยครับทุกคนก็สร้างบ้านอิฐทั้งนั้นเหมือนอิฐมันเป็นเหมือนเป็นวัสดุการก่อสร้างหนึ่งที่มันเชื่อมต่อบุคคลการเวลาแล้วก็ชนชั้นของคนเนี่ยเข้าด้วยกันครับผมเราก็เลยคิดว่าอิฐเนี่ยมันมีศักยภาพทั้งด้านเรื่องของความหมายแล้วก็อารมณ์แล้วก็ appearance ที่มันออกมาเนี่ยก็คิดว่ามันตอบโจทย์มากที่สุดแล้วในการเอามาทำอาคารสำหรับอาจารย์ป่วยครับนี่พอมองขึ้นไปด้านบนพี่เห็นว่าจะมีตัวอักษรซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นโค้ดคำพูดของอาจารย์ป่วยนะครับผมจริงๆตัวโค้ดคำพูดนี้ก็มาจากลายมือของอาจารย์ป่วยนะครับก็คือเป็นลายมือตอนที่อาจารย์ป่วยเนี่ยมีป่วยแล้วใช้ข้างขวาไม่ได้เราก็ถอดมาจากจดหมายที่ท่านใช้มือซ้ายเขียนครับผมแล้วก็เอามาทำเป็นฟอนต์แล้วก็เอามาใช้ในการออกแบบครับครับก็จะเห็นว่าตัวลายเส้นตัวอักษรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบนิ่งมากนะแต่ก็คือเป็นเพราะการใช้มือซ้ายเขียนนั่นเองก็เหมือนเป็นกุศโลบายที่เห็นให้ผู้คนที่เห็นเนี่ยเห็นถึงความพยายามเห็นถึงความสู้ของอาจารย์นะครับว่าถึงแม้ว่าจะใช้ข้างขวาไม่ได้ก็ยังใช้ข้างซ้ายเขียนจดหมายออกมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับสังคมอะไรเงี้ยครับจริงๆอาจารย์ป่วยมีคุณูปการหลายประการครับจริงๆหลายคนถ้าเกิดเคยศึกษาประวัติศาสตร์จะรู้ว่าอาจารย์ป่วยเป็นหนึ่งในเสรีไทยในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับแล้วก็อาจารย์ป่วยเองก็เคยเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นอดีตคณบดีของคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นคนที่ริเริ่มเรื่องแนวคิดเรื่องบัณฑิตอาสาพัฒนาชนบทของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยเพราะจริงๆจะเห็นได้ว่าอาจารย์ป่วยเนี่ยมีความรู้ทั้งในแง่เศรษฐศาสตร์แล้วก็ด้านสังคมแล้วก็เป็นคนที่มีเจตนารมณ์จิตวิญญาณเพื่อสังคมเนี่ยอยู่ในตัวนะครับเราเชื่อว่าเนี่ยอยากเป็นสิ่งที่อยากจะให้คำพูดต่างๆที่อาจารย์ป่วยเคยพูดถึงหรือว่าจดหมายต่างๆเอกสารต่างๆอาจารย์ป่วยเคยเขียนเนี่ยถูกเอามาสื่อสารให้เป็นที่เรียนรู้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังต่อไปซึ่งจริงๆการเลือกคำพูดโค้ดต่างๆในแต่ละจุดนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับดร.ปริญญาเทวราชนิมิตกุลครับที่เป็นทางช่วงนั้นอาจารย์ก็ทำงานใกล้ชิดกับทีมผู้ออกแบบระหว่างที่เราออกแบบโครงการนี้ก็มีการเลือกคำต่างๆว่าตรงผนังด้านไหนจะใช้คำอะไรดีคำไหนน่าจะโค้ดแค่ไหนให้มันทำงานสื่อสารได้เช่นผนังด้านนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆมันอยู่ตรงข้ามกับแกนของหอประชุมอาจารย์ปรีดีครับซึ่งปกติเวลารับปริญญาแล้วนักศึกษาธรรมศาสตร์เขาก็จะเป็นบัณฑิตก็จะมาถ่ายรูปกันจริงๆหน้าที่นี้ก็เป็นเหมือนกับว่าจังหวะที่ก่อนจะออกไปจากมหาวิทยาลัยไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมภายนอกเนี่ยก็เป็นการเตือนว่าบัณฑิตคุณสมบัติของบัณฑิตธรรมศาสตร์เองเนี่ยควรจะต้องเป็นแบบนี้นะการมีใจที่เป็นธรรมไม่เอ็นเอียงแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์เพื่อบ้านเมืองให้เกิดความเจริญต่อไปครับโหจริงๆตำแหน่งข
ของการเลือกวางโค้ดคำอ่ะพี่รู้สึกมัน impact มากนะสมมติว่ามีงานรับปริญญาตรงนี้เดินออกมามันก็มีบางอย่างที่มันสะท้อนสะกิดใจเราก่อนก่อนที่จะออกไปสู่ภายนอกมหาลัยไปทำงานจริงอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้เห็นว่าตัวแบรนด์ตัว H เนี่ยมันก็มีความหมายหนึ่งพี่ไปอ่านเจอก็คือต้องการจะพูดถึงเรื่องของ humanity ด้วยใช่ไหมใช่ครับคือในแง่สถาปนิกเราคิดตัว H ขึ้นมาจากฟังก์ชันของกายภาพก่อนเราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นตัว H โดยแต่แรกนะครับแต่ว่าก็คือคิดว่ามันเปิดรับแกนต่างๆความโค้งที่เปิดรับแกนทั้ง4ด้านแล้วก็อาจารย์ปริญญาแกก็เห็นว่าตัว H เนี่ยมันเป็นตัวย่อของคำว่า humanity ที่พูดถึงความเป็นมนุษย์ความเป็นสามัญชนความเป็นเท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์ร่วมกันเนี่ยก็เลยคิดว่ามันทำหน้าที่สื่อสารแนวคิดทำนองนี้ด้วยจริงๆธรรมศาสตร์เองตอนนี้เขาก็พยายามจะผลักดัน2คำสำคัญครับก็คือว่า people and sustainability ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญของคล้ายๆกับเป็นเจตนารมณ์ธรรมศาสตร์อยากจะผลักดันให้จิตวิญญาณธรรมศาสตร์เนี่ยทำงานเพื่อสังคมเพื่อประชาชนความเป็นมนุษยชนร่วมกันต่อกันเองก็พูดถึงความยั่งยืนที่จะอยู่ร่วมกับโลกต่อไปในอนาคตด้วยครับทีนี้พอเราพูดกันถึงตัว H เนี่ยหลายคนก็จะรู้ว่ามันคือมีเส้นตรง2เส้นแล้วก็มีเส้นนอน1เส้นตรงกลางนะครับมันก็เลยทำให้มันมีพื้นที่ว่างหัวท้าย2จุดซึ่งพื้นที่ว่างส่วนหนึ่งตรงหัวแล้วกันก็คือตรงที่เราอยู่ตรงนี้ตรงด้านท้ายเองก็จะมีพื้นที่ว่างจุดนึงซึ่งนั้นจะมีเป็นอนุสาวรีย์หรือเป็นรูปปั้นของอาจารย์ป่วยอยู่ด้วยแต่ทีนี้พี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอันไหนคือด้านหน้าด้านหลังหรือจริงๆมันมีมั้ยครับหรือมันถูกคิดมายังไงครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาคารหลังนี้ไม่มีด้านหน้าด้านหลังครับผมก็คือทุกด้านเนี่ยเป็นด้านหน้าหมดก็คือทางเข้าก็เข้าได้ทุกด้านครับผมแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของhumanity ครับก็มันก็สื่อออกมาตรงๆครับว่าอาคารหลังนี้มันเข้าได้อย่างเท่าเทียมกันทุกด้านครับเป็นเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียมกันอะไรเนาะแล้วก็4ด้านเนี่ยไอ้ตรงเส้นด้านข้างที่เป็นโค้งๆตรงนั้นก็คือจะเป็นเส้นที่เป็นเหมือนถงทางเดินคอริดอร์ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเป็นสระน้ำสระน้ำจริงๆคือมี4มุมเลยป่ะครับครับผมจริงๆตัวสระน้ำเนี่ยมันก็นอกจากเรื่องของความสวยงามเรื่องของการที่แบบสะท้อนอาคารแล้วเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันคือเรื่องของ sustainability ครับผมก็คือการที่เป็นอาคารที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมการที่มีน้ำอยู่บริเวณรอบอาคารเป็นการลดพื้นที่ดัดแข็งทำให้ความชื้นแล้วก็ความเย็นของบ่อน้ำเนี่ยทำให้อาคารเนี่ยคูลดาวน์ลงก็จริงๆอยากจะเสริมเรื่องสระน้ำนิดนึงครับนอกเหนือจากเรื่องการสะท้อนอาคารแล้วก็ให้ความเย็นเข้าสู่อาคารแล้วเนี่ยจริงๆเวลาพูดถึงเราอยากสร้างพื้นที่สีเขียวเนี่ยสิ่งที่เราไม่คำนึงถึงไม่ได้คือเรื่องน้ำครับเพราะว่าจริงพื้นที่สีเขียวเนี่ยต้องการน้ำครับขณะเดียวกันเองเนี่ยจากแนวคิดของที่ทางอาจารย์กฤษกรออกแบบสวนบนหลังคาไว้ครับก็คือเป็นแนวคิดที่จำลองมาจากนาขั้นบันไดซึ่งนาขั้นบันไดเองเนี่ยมันทำหน้าที่ในการชะลอน้ำคือถ้าเกิดเรารู้ว่าประวัติศาสตร์ที่มาของรังสิตเนี่ยมันคือเคยเป็นทุ่งนามาก่อนมันคือทุ่งรับน้ำครับอันนี้เนี่ยปัจจุบันพอเมืองมันเติบโตแล้วกลืนเข้ามาเรื่อยๆพื้นที่สีเขียวมันหายไปเมืองมันขาดแคลนพื้นที่หน่วงน้ำรับน้ำโครงสร้างสวนบนหลังคาเนี่ยมันทำหน้าที่ในการรับน้ำและชะลอน้ำไม่ให้ไหลบ่าอย่างรวดเร็วขนาดนั้นเองเนี่ยน้ำที่ค่อยๆไหลแล้วก็เดรนมาจากหลังคาเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงสู่สระน้ำทั้ง4ด้านเพื่อเก็บคอลเลกน้ำเอาไว้ด้วยเพราะจริงๆเนี่ยมันก็เป็นทั้งพื้นที่หน่วงน้ำช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วยขณะนั้นเองเนี่ยก็เป็นการเก็บน้ำเอาไว้ใช้สำหรับการดูแลพื้นที่สีเขียวด้วยมันก็เป็นระบบการคิดอย่างเป็นระบบที่มันเชื่อมโยงกันครับทีนี้อยากย้อนกลับไปถึงอีกฝั่งนึงของตัว H แล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่พี่บอกว่ามันมีเป็นอนุสาวรีย์ว่ารูปปั้นของอาจารย์ป่วยอยู่แล้วก็มีอาจารย์ปรีดีด้วยอยากให้เล่าถึงบริเวณนั้นเองครับเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ทำไมอนุสาวรีย์ถึงตั้งใจทำมาในสเกลแบบนี้ครับตรงบริเวณนั้นเนี่ยเราก็มีการตั้งรูปปั้นของอาจารย์ป่วยแล้วก็อาจารย์ปรีดีเนี่ยเป็นสเกล1:1เท่ากับบุคคลเลยนะครับแล้วก็วางไว้บริเวณเดียวบริเวณที่เป็นพื้นที่ใช้สอยของพื้นที่ทั่วไปเลยครับผมก็จะทำให้สื่อถึงความเป็นติดดินความที่เป็นคนเดินดินด้วยกันเป็นสามัญชนด้วยกันอะไรเงี้ยให้ความรู้สึกเหมือนว่าท่านอยู่กับเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็รูปปั้นนั้นนะครับที่อาจารย์ป่วยนั่งอยู่กับอาจารย์ปรีดีก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จริงครับผมก็คือเป็นภาพที่อาจารย์ป่วยกับอาจารย์ปรีดีไปเจอกันที่ต่างประเทศครับผมแล้วก็นั่งคุยกันจริงๆแล้วมันเป็นซีนที่เรามองว่าประสบความสำเร็จที่สุดที่เราออกแบบไว้เลยครับผมก็คือการที่แบบมีนักศึกษาเข้าไปถ่ายรูปกับรูปปั้นหรือว่ามีการจัดกิจกรรมชุมนุมต่างๆที่อัศจรรย์ตรงบริเวณด้านนั้นนะครับก็คือมันเป็นภาพที่เราคิดเอาไว้ว่าเวลาพื้นที่สาธารณะมันเกิดขึ้นเนี่ยเราอยากให้คนมาใช้แบบนั้นครับจริงๆจุดที่น่าสนใจที่เมื่อกี้เป้งเล่าก็คือการที่เป็นสเกลจริง1:1ครับแล้วก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้มีการแบบยกขึ้นไปสูงมีฐานเถินอะไรแบบนี้นะครับใช่ที่สำคัญคือด้านหลังที่เป็นอัศจรรย์เวลานักศึกษาหรือคนทั่วไปขึ้นไปใช้ยังอยู่ในระดับที่สูงกว่าด้วยซ้ำแต่ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องการจะสื่อถึงเรื่องสามัญชนเรียบง่ายอะไรอย่างนี้นะครับตัวรูปปั้นตรงนี้ก็คือเป็นของศิลปินที่ชื่อว่าคุณมานพ
อันนี้คือพอจะมีแบบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมฮะในภาพถ่ายจริงครับมุมของอาจารย์ป่วยอาจารย์ปรีดีจะไม่ได้เอียงแบบนี้ 100% แต่ว่าอันนี้ก็ทางศิลปินเขาก็ตั้งใจบิดให้เหมือนกับอาจารย์ป่วยมองไปที่อาจารย์ปรีดีให้เหมือนกับมีการสื่อสารระหว่างสองท่านมากขึ้นเป็นสิ่งที่ศิลปินเขาต้องการจะถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมาด้วยครับโอเคฮะก็เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าไปดูด้านในกันต่อครับตอนนี้ก็เข้ามาภายในตัวอาคารแล้วนะครับพี่เลือกมาอยู่ในจุดพื้นที่ตรงนี้ก่อนเลยซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าเป็นเหมือนโถงต้อนรับได้ไหมครับอยากให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นจุดที่เวลาเราจอดรถเนี่ยอย่างพี่คิดว่าพี่เป็นคนนอกกันเพราะพี่จอดรถใต้ดินปุ๊บพี่เข้ามาพี่จะเจอกับโถงตรงนี้ก่อนก็จริงๆตรงโถงตัวนี้เรียกว่าเป็นโถงต้อนรับชั้นใต้ดินมากกว่าครับแต่เราออกแบบมาให้ไม่เหมือนเป็นใต้ดินครับผมก็คือว่าถ้ามองมุมนี้จะสังเกตเห็นว่าเข้ามาจากอาคารจอดรถเนี่ยครับก็เข้ามาปุ๊บก็จะเจอสวนเป็นซังเคนการ์เด้นมาต้อนรับก่อนครับแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยพื้นที่ตรงกลางนี่ก็จะเหมือนเป็นหัวใจของอาคารครับผมที่จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ที่นักศึกษาสามารถมาใช้จัดกิจกรรมได้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมภายในอาคารได้ครับอย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าด้านหลังมุมนี้มันจะมีเป็นลิฟต์ด้วยครับผมซึ่งอันนี้คือลิฟต์ก็คือสามารถแจกขึ้นไปสู่ใช่ครับก็ขึ้นไปถึงชั้น3ได้ก็เป็น universal design มันก็จะมีเส้นลีดมาครับสำหรับคนมีปัญหาทางสายตาแล้วก็ใช้ลิฟต์เนี่ยขึ้นไปทั้งบนได้ครับอีกจุดหนึ่งที่อยากถามก็คือเรื่องของการดีไซน์พวกเส้นสายเอลิเมนต์ต่างๆเพราะว่าอย่างตอนนั้นที่บอกว่าพี่มาถ่ายซีรีส์คือเราก็ถ่ายรูปเล่นๆโพสใน Facebook แล้วก็เห็นคนแชร์เยอะมากแล้ววันนั้นที่มาถ่ายจำได้ว่าก็มีน้องๆที่เขาใส่ชุดรับปริญญาอาจจะเป็นการซ้อมรับอะไรเงี้ยก็มาเลือกถ่ายกันหลายมุมเลยก็เลยอยากรู้ว่าการออกแบบเส้นสายต่างๆสเปซภายในเนี่ยถูกคิดมายังไงครับเพราะจะเห็นว่ามีทั้งเส้นเฉียงเส้นโค้งอะไรแบบนี้เนาะจริงๆเราคิดจากภาพใหญ่ลงมาภาพเล็กก่อนนะครับก็คือภาพใหญ่เนี่ยตัวอาคารเนี่ยมีความเป็นเส้นโค้งเป็นเนินดินนะครับแล้วพอเข้ามาสู่ภายในอาคารเนี่ยมันก็จะมีเส้นหลักของมันอยู่ก็คือจะเห็นว่าตัวหลังคาเนี่ยมีความเป็นเส้นโค้งมีความเป็นเห็นเป็นเนินดินเข้ามาอยู่ภายใต้ภายในนะเราก็เอาพวกเส้นโค้งแต่ว่าเรามาลดทอนให้มันดูเป็น geometry เป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมเป็นเส้นเฉียงนะครับแล้วก็มาจัดวางกับฟังก์ชันแล้วก็ทำให้มันดูมีความน่าสนใจก็คือเวลามองไปบางทีมองไปปุ๊บเห็นเป็นระเบียงโค้งกับเสาโค้งเนี่ยมันก็มีความหมายของมันคือมันไม่ได้มองเป็นสี่เหลี่ยมแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยครับต่อจากที่เป้ว่ามันมองภาพใหญ่เนี่ยนอกจากเรื่องเส้นสายแล้วในแง่ฟังก์ชันมันคือพื้นที่ที่เป็นที่รวมตัวที่เพื่อให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันแล้วก็องค์ประกอบต่างๆเนี่ยที่เป็นเห็นเป็นเส้นโค้งเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ในจุดจังหวะหยุดพักต่างๆเช่นที่นั่งตอนออกจากคอนเสิร์ตฮอลล์จะมีเวิร์กที่เป็นโค้งให้คนนั่งพักหรือว่าตรงออกจากลิฟต์มาก็จะมีโค้งที่เหมือนกับออกจากลิฟต์มามีโถงหน้าลิฟต์อะไรเงี้ยครับทำให้ตัวองค์ประกอบนี้มันเหมือนพยายามคุยกันให้เกิดมีเป็นสัมพันธ์ระหว่างกันก็โดยแนวคิดคืออยากให้พื้นที่โถงกลางที่ทำหน้าที่เป็นตัวรวมตัวกันมันกระตุ้นให้เกิดการมองเห็นกันตอบสนองฟังก์ชันที่ต้องการเป็นจุดรวมตัวให้เกิดการอินเตอร์แอคตอนกันจริงๆตอนออกแบบเรามีการพูดถึงเรื่องของพื้นที่การเรียนรู้ในศตวรรษที่21กันเยอะพอสมควรครับก็คือถ้าไปดูในหลักการของพื้นที่การเรียนรู้ในศตวรรษที่21เนี่ยมันก็จะมีสเปซในหลายๆแบบการเรียนรู้ที่แบบกึ่งทางการไม่กึ่งทางการอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นเป็นเคฟสเปซนั่งคุยกัน2คนก็จะเป็นสเปซแบบนึงเป็นสเปซที่เป็นสเกลขนาดกลางเป็นแบบอัศจรรย์แบบนี้ก็จะได้อีกสเกลนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเอื้อให้เกิดการเรียนรู้แบบอย่างเป็นธรรมชาติครับไม่จำเป็นต้องไปนั่งรวมกันในห้องเรียนสี่เหลี่ยมแล้วก็เรียนรู้กันแต่ว่าในอาคารหลังนี้มันเอื้อให้เกิดการมองเห็นซึ่งกันและกันแล้วก็มีพื้นที่ที่รองรับการเรียนรู้ในหลายๆสเกลครับแล้วก็หลายๆมุมมองครับมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็เบลนด์เข้าไปอยู่ในส่วนกลางของอาคารทำให้การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติครับจริงๆอย่างเมื่อกี้ที่ครูกับเป้งพูดมีความน่าสนใจเพราะว่าอย่างตัวโถงเวลาออกจากลิฟต์มาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำลักษณะที่มันเป็นโค้งแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เชื้อเชิญให้เราอยากจะออกมายื่นหน้ามองเลยนะอย่างนี้มันมีความเหมือนเป็นบัลคอนี่เป็นระเบียงอ่ะเราก็อยากจะแบบลงมาดูหน่อยเป็นยังไงหรืออย่างพวกการตกของบันไดก็เห็นว่าไม่ได้สูงมากซึ่งเวลาเดินไปเราก็อาจจะโผล่หน้ามามองแบบนี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครที่ได้มาเห็นเนี่ยก็จะสามารถมองเลยว่าในแต่ละมุมเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นแบบโฟล์กราวด์มีแบ็กกราวด์ลึกเข้าไปนะแล้วเวลามองมันเกิดการเชื่อมโยงกันหรือแม้กระทั่งมันทำให้เราเหมือนคล้ายๆเรามองทะลุไปได้อะแล้วก็รู้สึกว่าพื้นที่มันลึกๆเข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งก็เอื้อให้เราอยากจะแบบค้นหา explore มันอะไรอย่างเงี้ยครับกระตุ้นจินตนาการคนมองครับทีนี้เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปอีก
ชั้นหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ชั้นหนึ่งแต่เรายังอยู่ในพื้นที่โถงกลางตัวนี้กันอยู่นะครับจากชั้นใต้ดินนะครับตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น1แล้วนะครับพอขึ้นมาเนี่ยก็เห็นสเปซได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเรายังคงอยู่ในพื้นที่โถงกลางกันอยู่นะครับแต่ว่าเราจะเริ่มเห็นแล้วมีประตูทางเข้าหลัก2ฝั่งตรงนี้นะแล้วก็มีประตูทางเข้ารองด้วยเดี๋ยวอาจจะให้อธิบายนิดนึงกันครับว่าในส่วนของทางเข้าหลักทางเข้ารองเนี่ยมันถูกคิดมายังไงแล้วก็นักศึกษาทั่วไปเนี่ยเขาสามารถเข้ามาจากทางไหนได้บ้างครับก็ทางเข้าหลักนะครับมันก็จะมีอยู่2ทางนะครับก็คือมีทางด้านนี้กับทางด้านนี้นะครับที่ตรงกันนะครับเป็นเหมือนเป็นอุโมงค์ลมตรงกันนะครับผมซึ่งการจะเข้าถึงทางเข้าหลัก2ทางนี้มันก็จะเข้ามาจากขาของตัว H ที่เลาะเข้ามาทั้ง4ด้านนะครับเลาะริมขอบสระน้ำมาแล้วก็มาเข้าถึงตรงโถงส่วนกลางตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีทางเข้ารองนะครับที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ครับจากทางอาจารย์ที่เรานั่งคุยกันเข้าผ่านทางเข้ารองทางด้านหลังของคอนเสิร์ตฮอลล์มาแต่มันก็เป็นทางเข้าพับบิกที่สามารถเข้ามาได้นะครับแล้วก็ทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นทางเข้ารองที่เข้ามาจากทางสวนอันนี้ก็คือที่มีรูปปั้นครับที่มีรูปปั้นอยู่นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเข้าจากทางเข้าหลักหรือทางเข้ารองเนี่ยหรือทางเข้าจากที่จอดรถเนี่ยทุกอย่างมันจะมาลงที่ตรงนี้เป็นศูนย์รวมส่วนกลางของอาคารนะครับผมที่ผู้คนเนี่ยจะเข้ามาที่นี่ถ้าเรามองจากมุมมองตรงนี้นะครับมันจะเห็นว่าอาคารเนี่ยมันมีการจัดวางองค์ประกอบบันไดองค์ประกอบของระเบียงหรือช่องเปิดที่เห็นเป็นซอกมันทำขึ้นมาเพื่อทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์กันระหว่างชั้นครับผมก็คือคนที่อยู่ชั้น3หรือคนที่อยู่ชั้นใต้ดินมองขึ้นมาเห็นคนที่อยู่ชั้น1ได้นะครับก็คือคล้ายๆเหมือนทำให้ฮอลล์ตัวนี้มันมีชีวิตชีวาผ่านกิจกรรมของคนครับผมครับจริงๆถ้าเราดูด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่คอนเสิร์ตฮอลล์แล้วใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็เวลาคนเข้ามาก็คือสามารถจะขึ้นบันไดเข้าจากด้านบนก็ได้ใช่เข้าจากชั้นล่างก็มีเหมือนกันใช่ครับก็คือจะเป็นตามเหมือนฮอลล์ทั่วไปที่จะมีประตูทางเข้าออกหลายทางใช่ครับใช่ครับพอเมื่อกี้เป้งพูดถึงเรื่องของทางเข้าที่เวลานิสิตนักศึกษาหรือคนทั่วไปเนี่ยต้องเดินตามขาของตัว H มาก่อนเนี่ยพอเราออกไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าการดีไซน์บริเวณด้านข้างของตัว H เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโถงทางเดินยาวๆเลยนะครับแล้วก็จะมีที่นั่งอยู่ด้วยแล้วก็จะมองเห็นสระน้ำมันมีการเหมือนดัดให้ไอ้โถงตรงนี้มันเป็นเส้นโค้งนิดนึงนะแล้วทำให้มุมมองมันไม่ได้แบบนิ่งๆเรียบๆไปครับมันก็เกิดมิติบางอย่างที่น่าสนใจเวลาเรามองเส้นทางที่มันเป็นเส้นโค้งเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยสังเกตว่าเราจะไม่เห็นจุดปลายตาเหมือนว่าจุดปลายตามันจะค่อยๆแง้มออกมาจากมุมมองที่เราเดินผ่านตามแนวโค้งไปนะครับซึ่งอันนี้เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้สร้างความน่าค้นหาให้กับสเปซทางเดินนะครับว่ามันไม่ได้เป็นเส้นตรงที่เราเห็นจุดหมายแล้วแต่ว่ามันจะเป็นการค้นหาไปเรื่อยๆครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากให้พูดถึงคือเรื่องของวัสดุบ้างครับเป้งกับคงก็มีบอกเรื่องของการเลือกใช้อิฐตั้งแต่ภายนอกภายในเองก็เห็นการใช้อิฐแล้วก็อยากให้เจาะดีเทลนิดนึงเพราะพี่รู้สึกว่าตัว proportion ของอิฐมันมีความน่าสนใจนะอยากให้เล่าถึงทั้งเรื่องของการเลือกอิฐแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างการติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องผนังอิฐเนี่ยครับมันจะมีอยู่2ประเด็นนะเรื่องการเลือกใช้ตัวอิฐกับเลือกของแพทเทิร์นครับผมขอเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องการที่เราเลือกใช้เนี่ยเรามีการระหว่างการออกแบบเนี่ยเรามีการ export มาเรื่อยๆนะครับว่าเราจะทำยังไงให้อาคารหลังนี้มันแสดงออกถึงความเป็นดินความหนักแน่นความที่เป็นพื้นสถาบันที่หนักแน่นแล้วก็เป็นรากฐานให้กับนักศึกษาให้กับการเรียนรู้เนี่ยครับโดยอิฐเนี่ยมันก็จะมีการแบบเผาฟืนเผาแกลบเผาแก๊สเงี้ยครับเราก็เอาพวกนั้นมานั่งดูครับผมแล้วเราก็สตั๊ดดี้ไปมาเนี่ยก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาจบที่การใช้อิฐเผาฟืนเนี่ยแหละครับที่ทำให้เท็กเจอร์เนี่ยมันมีความเป็นแรนดอมครับผมสังเกตว่าอิฐมันจะสีไม่เท่ากันครับถ้าเราไปเลือกใช้อิฐแบบนึงที่เป็นเผาแก๊สเนี่ยสีก็จะส้มเท่ากันหมดครับแต่อันนี้เราต้องการให้มันมีความเป็นดินดูมีความเป็นธรรมชาติสีมีความเป็นแรนดอมเนี่ยเราก็เลยเลือกวิธีการผลิตอิฐที่เหมาะสมนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอิฐชนิดที่สามารถใช้ในอินทีเรียได้แล้วอย่างข้างนอกตอนที่เราเปิดคลิปตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นข้างนอกที่ไม่โดนแดดฝนเท่าไหร่แล้วใช่ไหมใช่ครับก็คือเป็นอิฐบางส่วนที่แบบปะทะกับลมแดดมากๆเนี่ยเราก็จะเลือกอิฐประเภทหนึ่งที่มันเหมาะสมกว่าครับผมและคราวนี้เนี่ยเรื่องของตัวเมมเบอร์ของอิฐนะครับเราเลือกใช้อิฐที่มันมีความยาวเป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็เป็นแท่งยาวๆซึ่งอันนี้เนี่ยเราคิดว่าเวลาเรามองภูเขาหรือเรามองเดินดินเนี่ยเส้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเวลาเราเห็นเป็นเส้นคอนทัวร์หรือเวลาเราดูกราฟิกเส้นคอนทัวร์เนี่ยมันจะเป็นเส้นนอนหรือเวลาเรามองนาขั้นบันไดมันก็จะเป็นเส้นนอนครับผมเราก็เอาอันนั้นมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการคิดแพทเทิร์นอิฐครับผมคือเราเห็นว่าแพทเทิร์นอิฐเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการวางอิฐสลับกันไป
อย่างปกติครับผมคือมันจะมีการลักษณะวางให้จอยของแนวนอนเนี่ยน้อยกว่าแนวตั้งครับผมเวลาเอามาเรียงกันเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเป็นเส้นนอนทีนี้อยากถามเรื่องของวิธีการก่อสร้างบ้างครับคือพี่รู้สึกเลยว่าอิฐมันดูเนียบนะก็เลยไม่แน่ใจว่านี้มันเป็นการก่อไหมหรือว่ามันเป็นลักษณะของการแบบกลุ่ไปเฉยๆอะไรเงี้ยฮะจริงๆแล้วอาคารหลังนี้เราใช้วิธีการกลุ่ครับผมเหมือนเป็นการแคดดิ้งตกแต่งเอานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบแปะให้มันรู้สึกเหมือนมันบางหรือมันดูของแข็งแต่ว่าเราจงใจทำให้เมมเบอร์องค์ประกอบต่างๆมันหนาเพื่อให้สะท้อนถึงความเป็นอิฐนะครับผมคือความเป็นอิฐเนี่ยมันมีความเป็น bearing wall มีความรับน้ำหนักมีความหนามีความหนักนี่ครับเราก็เอาความหนาความหนักของอิฐเนี่ยมาใช้ในการออกแบบครับซึ่งก็จะเห็นว่าตรงราวบันไดราวกันตกต่างๆเลยครับหรือว่าช่องผนังต่างๆเนี่ยเราจะพยายามทำให้มันดูมีความลึกมีความหนาเข้าไปเพื่อทำให้ได้อารมณ์ของความที่อิฐมันเป็น bearing wall ครับผมปกติแล้วการกลุ่เข้าไปเนี่ยเราอาจจะตัดมันแค่ครึ่งนึงหรือบางๆหน่อยก็ได้แล้วก็แค่แปะเลยแต่นี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ตัดเลยฮะไม่ได้ตัดเลยใช่ไหมครับผมก็ใช้อิฐเนี่ยมากลุ่เลยอย่างพวกนี้ก็คือเป็นทั้งก้อนใช่ครับจัตุรัสแบบนี้เหมือนกันใช่ครับใช่ยิ่งเสริมเรื่องอิฐครับก็มันมีดีเทลคือปกติเวลาถ้าเกิดเราเป็นใช้อิฐก่อผนังบ้านมันจะต้องมีเรื่องเสาเอ็นคานเอ็นเพื่อป้องกันไม่ให้ผนังผืนใหญ่เนี่ยมันทลายลงมาคราวนี้เราต้องการไม่อยากให้มันเห็นไอตัวซีเมนต์คอนกรีตที่เป็นเสาเอ็นคานเอ็นต้องการโชว์ให้อิฐมันแสดงพลังของความเป็นดินทั้งหมดนะครับก็จะตอนนี้ดีเทลมันก็คือจะเป็นเหมือนเป็นเพลทเหล็กทำหน้าที่แทนเสาเอ็นคานเอ็นเนี่ยขั้นเป็นช่วงๆระยะเมตรกว่าเพื่อซอยให้ผนังกรุผืนใหญ่ๆเนี่ยมันบางลงแล้วก็เวลามันยืดหดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดเอฟเฟกต์กับทั้งผืนใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆประโยชน์อีกอันนึงของผนังกรุอิฐก็คือว่าพอมันมีความหนาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะอิฐที่มันใช้กับภายในเนี่ยครับมันไม่ได้ใช้ในการเผาเพื่อใช้กับภายนอกเนี่ยมันทำให้มันมีรูพรุนของตัวอิฐอยู่เพราะจริงๆแล้วมันจะเก็บพวกอุณหภูมิความร้อนได้ดีมันเป็นทำหน้าที่เป็นเทอร์โมแมสครับตัวความเป็นผนังหนาของอิฐเองมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับก้อนเก็บความเย็นให้ในอาคารเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่มันเย็นกว่าภายนอกด้วยจะบอกเป็นฉนวนอะไรอย่างงี้ด้วยได้ไหมคือถ้าฉนวนมันคือการอยู่ด้านนอกครับแต่นี่จริงๆมันเหมือนกับว่าเป็นการสะสมความเย็นในตอนสมมติว่าตอนกลางคืนอุณหภูมิมันลดใช่ไหมครับความเย็นเนี่ยมันก็จะถูกเก็บอยู่ในตัวอิฐแล้วก็เอามาใช้คูลดาวน์อาคารในตอนกลางวันถ้าสังเกตเวลามือไปจับมันจะเย็นกว่าไอความรู้สึกเย็นๆที่เราไปจับอิฐมันก็เหมือนเวลาเข้าโบสถ์ไทยที่เป็นผนังหนาๆครับตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้มันเข้าสู่ภาวะน่าสบายได้ง่ายได้มากขึ้นครับทีนี้อยากให้เป้งกับคงพูดถึงฟังก์ชันในโซนนี้ครับเราก็ตีซะว่าฝั่งนี้เป็นแกนข้างซ้ายของตัว H อาจารย์นะครับอยากรู้ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างก็สำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันหลักๆเนี่ยอยู่4ฟังก์ชันครับก็คือฟังก์ชันแรกก็คือจะเป็นmulti purpose นะครับที่อยู่ทางด้านนี้ก็จะรองรับการจัดกิจกรรมหมุนเวียนครับแล้วก็จะมีทางด้านนี้ที่เป็นแคนทีนครับผมที่เป็นแคนทีนส่วนกลางที่ทุกคนสามารถมาใช้ได้นะครับผมทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นห้องสมุดแล้วก็จะมีห้องฉายหนังครับผม4อย่างครับคือประชาชนทั่วไปเข้าได้เลยใช่จริงๆตัวแคนทีนเองเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ทางมหาลัยอยากจะทำเรื่อง sustainability ครับเพราะจริงๆแล้วก็มันจะเกี่ยวข้องกับที่ด้านบนจะเป็นพื้นที่ผลิตอาหารเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเป็นโรงอาหารที่เขาจะคัดเลือกร้านที่เป็นออร์แกนิกฟู้ดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาเป็นให้บริการอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเชื่อมโยงกันให้เห็นว่าตามแนวคิดที่จากบทความของอาจารย์ป่วยครับเรื่องว่าการที่มีเมืองที่ดีมีอาหารที่ดีเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ฝั่งแกนด้านซ้ายของตัว H นะครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะเดินไปแกนด้านขวาแล้วไปดูว่ามีห้องอะไรเพิ่มเติมครับจากแกนฝั่งด้านซ้ายของตัว H ครับตอนนี้เราเดินมาทางฝั่งด้านขวาแล้วนะแล้วก็เมื่อกี้ตอนระหว่างเดินมาก็จะเห็นว่าตลอดทางมันก็จะมีการเจาะเป็นแบบหน้าต่างนะครับซึ่งเราสามารถมองมาเห็นต้นไม้เห็นพื้นที่สีเขียวอันนี้ก็คือส่วนของไอตัวซังเคนที่มาจากที่ชั้นใต้ดินครับผมครับทีนี้ในเรื่องของฟังก์ชันบ้างฮะฟังก์ชันโซนฝั่งนี้เนี่ยมีเป็นห้องอะไรบ้างครับฟังก์ชันโซนฝั่งนี้นะครับก็จะมี4ส่วนหลักๆเหมือนกันครับผมก็คือส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนที่เก็บเอกสารของหอจดหมายเหตุครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นมิวเซียมเป็นหอจดหมายเหตุธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์อาจารย์ป่วยครับที่นี่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีส่วนที่เป็นห้องสัมมนาประชาชนครับผมก็คือจะเป็นห้องประชุมย่อยๆที่ประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ได้อย่างที่พี่คุ้มได้เกริ่นเอาไว้ครับว่าเป็นพื้นที่ที่ประชาชนเวลามีปัญหาอะไรก็มาเจอกับ
หน่วยงานของมหาลัยหรือนักศึกษาเนี่ยมาให้ช่วยแก้ปัญหาได้ครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นออฟฟิศทีนี้มุมนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีบันไดโค้งวนที่พาขึ้นไปด้านบนด้วยครับอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องมีบันไดเพิ่มอีกจุดหนึ่งทั้งที่จริงๆมันก็สามารถเดินขึ้นด้านหลังตัวนี้ได้นะอันนี้คือมันนำไปสู่ห้องอะไรหรือเปล่าครับจริงๆแล้วมันก็เป็นการวางโหนด circulation ทางตั้งนะครับว่าเรามี main circulation อยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมครับแต่ตรงปลายเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็น่าจะต้องมีอีกสักจุด2จุดฝั่งนู้นมันมีลิฟต์แล้วฝั่งนี้ก็อาจจะเพิ่มบันไดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเวลาเดินไปเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตรงกลางอย่างเดียวมันก็อาจจะตรงปีกของมันเนี่ยมันก็มี circulation ทางตั้งของตัวเองก็ส่งขึ้นไปครับแต่คราวนี้เนี่ยเวลาเราเลือกบันไดที่จะมาวางไว้ตรงกลางโถงนะครับเราก็เลือกรูปฟอร์มให้มันเป็นวงกลมให้มันดูมีความเป็นสเกลเจอร์มีความนุ่มนวลกระตุ้นจินตนาการได้ครับจริงมันชูดคนที่เข้าถึงอย่างด้านนี้ให้เข้าถึงส่วนพิพิธภัณฑ์หอศิลป์ธรรมศาสตร์ได้ง่ายด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสังเกตไอ้ตัวบันไดหลัก2ข้างเนี่ยมันทำหน้าที่ระหว่างแกนกลางกับส่วนที่เป็นคอนเสิร์ตฮอลล์มันเหมือนกับเป็นบันไดที่ซิมเมทรีในการกระจายคนจากส่วนต่างๆเนี่ยเพื่อเข้าไปสู่ด้านชั้นบนสุดของคอนเสิร์ตฮอลล์แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นปีกของฟังก์ชันด้านนี้ที่จริงๆก็ต้องการเข้าถึงได้ง่ายเหมือนกันจะได้ไม่ต้องไปเดินอ้อมผ่านตรงนี้ครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือวิธีการในการเรียงอิฐกลับมาอีกนิดนึงแล้วกันฮะก็จะเห็นว่าตามขอบต่างๆบางทีจะมีการเรียงอิฐเปลี่ยนเป็นแนวตั้งเนอะหรืออย่างจุดที่เป็นประตูทางเข้าอะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งตัวช่องที่เป็นอินฟอร์เมชันที่อาจจะสามารถเลื่อนหน้าต่างสอบถามคนได้ก็จะเห็นวิธีการเรียงอิฐที่มันทำให้เราเห็นว่ามันเหมือนมีการ accent ให้เป็นแบบกรอบเฟรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นการเน้นย้ำว่าโอเคตรงนี้เป็นประตูทางเข้าครับผมก็เรื่องของการเปลี่ยนแพทเทิร์นอิฐในบางจุดเนี่ยครับมันก็จะมีหลายๆรูปแบบครับผมก็คือจะเป็นบริเวณตัวจบหัวจบอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องของเทคนิคการก่อสร้างด้วยที่จะทำให้แบบขนาดอิฐมันพอดีสังเกตว่าถ้าสมมติเราวางอิฐแนวนอนเนี่ยเรียงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นบนสุดเนี่ยมันชั้นบนสุดเนี่ยเราต้องมีการตัดอิฐแนวนอนซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการตัดอิฐที่ค่อนข้างยากครับแล้วก็ค่อนข้างยากที่จะทำให้ทุกก้อนมันเท่ากันด้วยครับผมเราก็เลยเลือกที่จะทำให้ตรงตัวจบหรือว่าตรงปลายของผนังเนี่ยให้มันเป็นอิฐแนวตั้งเพื่อที่จะทำให้การก่อสร้างนี่มันง่ายมันตัดอิฐแนวตั้งเนี่ยมันตัดง่ายกว่าครับในอีกด้านหนึ่งเนี่ยครับถ้าเราดูผนังอิฐโบราณที่เราไปเห็นผนังอิฐเก่าๆนะครับบริเวณเหนือประตูเนี่ยครับหรือบริเวณกรอบหน้าต่างเนี่ยมันจะมีการวางอิฐที่แบบคล้ายๆเหมือนเป็นอาร์คที่มันจะเรียงเป็นแนวตั้งแล้วก็เอาภาษาแบบนั้นมาใช้เพื่อที่จะทำให้มันสะท้อนถึงความว่ามันเป็นผนังอิฐที่มันมีดีเทลอะไรโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันก็เป็นลีลาที่ทำให้ผนังเนี่ยมีความน่าสนใจครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบันไดจากชั้น1มาชั้น2เนี่ยมันก็จะเป็นบันไดที่มาจากซ้ายขวา2ทางแล้วมาจบตรงกลางซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้าคอนเสิร์ตฮอลล์เนี่ยก็สามารถจะเข้าจากด้านหน้าได้เลยแต่ตรงนี้พี่พาเดินเลยมานิดนึงนะแล้วเรามาดูเป็นทางที่อยู่ด้านข้างคอนเสิร์ตฮอลล์นะครับซึ่งทางเดินยาวๆแบบนี้เนี่ยมันจะมี2ฝั่งเลยจริงๆเป็นมุมหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าสวยเลยนะแต่ว่าอยากจะให้คุ้งกับเป้งเล่าถึงเบื้องหลังความสวยหน่อยว่ามีวิธีการคิดมายังไงเอาเรื่อง circulation ทางสัญจรหรือฟังก์ชันของมันก่อนละกันนะครับครับคือคอนเสิร์ตฮอลล์เป็นพื้นที่ที่คนจำนวนมากไปรวมตัวกันครับเวลาการออกตอนออกเนี่ยมันจะออกพร้อมๆกันจริงๆมันควรจะต้องมีทางออกที่มันมีจำนวนเยอะพอที่จะทำให้ไม่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ประตูใดประตูหนึ่งแล้วก็เป็นประตูซ้ายขวาของตัวที่เป็นออดิทอเรียมช่วงตรงกลางนะครับก็ทำหน้าที่ในการกระจายคนแล้วก็ทางลาดนี่ก็จะเป็นทางลาดที่มันเดินขึ้นไปที่โฟเย่ข้างหน้าได้แล้วก็มีห้องน้ำไว้เซอร์วิสแล้วก็ตรงโถงนี่ก็เป็นโถงที่มันมีความสูงด้วยก็เลยเห็นว่าสเปซมันน่าสนใจเพราะมันมีความสูงแล้วกันเองเนี่ยโดยที่อาคารมันเป็นหลังคาผืนใหญ่มากครับจังหวะนี้ก็เลยเป็นช่วงที่เบรกให้มีแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเพื่อทำให้ไม่รู้สึกว่าอึดอัดมันก็เลยมีความน่าสนใจแล้วก็ด้านบนจะเห็นว่ามันมีการดีไซน์เป็นฟินหรือเป็นครีปแบบนี้ด้วยนะครับก็จริงๆมันช่วยกรองแสงครับเหมือนกับเราอยากได้แสงธรรมชาติแต่ว่าถ้าเกิดเปิดรับโดยตรงเลยอาจจะร้อนเกินไปตอนนี้ก็มีเหมือนกับมีครีปเนี่ยที่มันมีความหนาไปช่วยกรองแสงให้มันไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์อย่างหนึ่งที่พี่เห็นเองมันจะมีบางช่วงเวลาที่แสงผ่านลงมาแล้วมันก็ตกกระทบบนผนังหรือพื้นต่างๆก็ได้เอฟเฟกต์ที่สวยงามเลยเรื่องแสงเงาโอเคครับนอกนั้นก็จะเป็นดีเทลต่างๆเช่นอย่างตัวโคมไฟก็จะมีการติดแบบรถลันลงมาไล่ระดับอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทางเดินตรงนี้ในส่วนของชั้น1ครับ
ประตูเราเห็นว่ามีอีก1ประตูที่เข้าไปได้ด้วยอันนี้มันเข้าไปที่ตัวคอนเสิร์ตฮอลล์ป่ะครับก็เป็นทางเข้าเซอร์วิสของตัวคอนเสิร์ตฮอลล์ครับผมที่จริงแล้วก็เป็นทางพับบิกนะครับแล้วก็ใช้เซอร์วิสได้ด้วยครับมันจะเปิดเข้าไปตรงบริเวณใต้อัฐจันทร์ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนเซอร์วิสของคอนเสิร์ตฮอลล์แต่ว่าจะมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นฝั่งด้านที่ล่างสุดนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่เตี้ยสุดของคอนเสิร์ตฮอลล์แล้วก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งครับซึ่งถ้าเกิดเราดูทิศทางก็คือเวทีก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะใช่แล้วก็ไอ้ตรงฝั่งนี้เนี่ยถ้าพูดย้อนไปทีนึงก็คือมันก็จะเป็นด้านเดียวกันกับที่เราเปิดคลิปด้านหน้านะใช่ครับตอนนี้เราก็เดินมาอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของตัวคอนเสิร์ตฮอลล์นะครับผนังบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะมี1โค้ดคำพูดของอาจารย์ป่วยที่ถือว่ามีความสำคัญมากๆสรุปรวมทั้งหมดของอาคารนี้เลยใช่ไหมครับอยากให้เป้งกับคงเล่าให้ฟังหน่อยครับก็คือมันเหมือนเป็นโค้ดคำที่แสดงออกถึงความเป็นตัวตนแล้วก็ทัศนคติของอาจารย์ป่วยที่ได้อย่างชัดเจนมากที่สุดแล้วก็มีความเป็นรูปธรรมที่เราสื่อถึงสถาปัตยกรรมได้มากที่สุดเลยครับผมคือโค้ดคำนี้มันจะพูดถึงเรื่องของความพาราดอนภาพความเท่าเทียมกันเรื่องของการเมืองรวมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือโค้ดคำมันก็จะมีการพูดถึงเรื่องของอากาศบริสุทธิ์น้ำสะอาดนะครับที่ทุกคนเนี่ยควรจะเข้าถึงได้นะครับก็คือมันเป็นคอนเซปต์หลักของการออกแบบโครงการนี้เลยก็คือว่าทำอาคารให้ทุกคนเข้าถึงได้มีความพาราดอนภาพเท่าเทียมสื่อถึงเรื่องของ sustainability เรื่องของภาวะน่าสบายความสะอาด green architecture ต่างๆครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโค้ดคำที่มีความลึกซึ้งนะครับแล้วก็สามารถเล่าถึงทั้งในสเกลของมหาลัยก็ได้หรือจะเป็นในสเกลของประเทศเลยก็ได้นะครับทีนี้จากพื้นที่ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีประตูทางออกที่ถ้าออกไปเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมกับส่วนของอัฐจันทร์แล้วก็จะเป็นส่วนด้านหน้าที่มีรูปปั้นของอาจารย์ป่วยกับอาจารย์ปรีดีอยู่นะครับซึ่งสุดท้ายถ้าวันหนึ่งทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอเราเดินออกไปจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวที่มันเชื่อมต่อกันทั้งสวนดาดฟ้าทั้งส่วนของอัฐจันทร์ด้านหน้าเราก็จะมองเรื่อยๆออกไปก็คือจะเห็นพื้นที่สวนที่บอกว่าเป็นสวน100 ไร่ตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็เห็นถึงถนนผลโยธินเลยป่ะฮะครับก็จริงๆจะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนในกรุงเทพตอนเหนือเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ชีวิตได้ครับเป็นพื้นที่ที่มาออกกำลังกายกันได้จริงตั้งแต่จริงๆผมว่าความฝันเรื่องนี้มันถูกพูดตั้งแต่ตอนที่เปิดเวทีการมีส่วนร่วมตั้งแต่ครั้งแรกทางนักศึกษาประชาชนเขาอยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับอยากเห็นชีวิตของคนเข้ามาใช้งานตรงนี้อยู่ติดกับโรงพยาบาลคนที่มาใช้บริการโรงพยาบาลก็ออกมาพักผ่อนได้ตอนเย็นคนมาทำกิจกรรมรวมกลุ่มพูดคุยได้แล้วก็จริงๆในสวนสาธารณะเองเนี่ยตอนนั้นที่คุยกันไว้เนี่ยมันน่าจะมีสเกลเจอร์หรืองานศิลปะที่สื่อสารคุณค่าเกี่ยวกับจิตวิญญาณธรรมศาสตร์เนี่ยให้สังคมรับรู้แล้วก็เกิดเห็นรูปธรรมผ่านการใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะผืนนี้ร่วมกันครับซึ่งวันหนึ่งก็อาจจะนำมาสู่กิจกรรมอื่นๆต่อเนื่องกันไปนะครับแล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่มาออกรายการว่าพี่รู้สึกว่าคนที่ได้ดูคลิปอ่ะถ้าเกิดวันหนึ่งเขาได้มาที่นี่หรืออย่างนักศึกษาเองที่อาจจะเคยมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคมันเป็นสถานที่ที่สวยงามเรามาถ่ายรูปสวยๆได้โพสต์ลงโซเชียลได้แต่ว่าท้ายที่สุดถ้าเขาได้รู้ความหมายที่แท้จริงหรือว่าเบื้องหลังแนวคิดที่มันซ่อนอยู่เนี่ยพี่คิดว่าเขาก็จะทำให้เหมือนซึมซับงานสถาปัตยกรรมหรืองานออกแบบที่นี่ได้แบบลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะรวมไปถึงขั้นการที่แบบเข้าถึงพวกเจตนารมณ์ของอาจารย์ป่วยได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะฮะก็ขอบคุณทั้งคุงแล้วก็เป้งมากๆเลยนะครับยินดีครับ